อันนี้ก็คือโมคอมพิวเตอร์เก่านะครับไอเคสรุ่นเก่าแต่มันไม่เก่ามันก็ดูสภาพมันดีอยู่นะครับสั่งตัดไอแผ่นอะคริลิกมาจะมีร้านในช้อปปี้สามารถสั่งตัดได้เขาก็ตัดมาให้เป๊ะเลยแล้ววัดจากขอบเนี่ยล่างขึ้นบนแล้วก็ทั้งหมดมีขนาดเท่าไหร่ก็เขียนไปให้เขาส่งข้อความไปให้เขาก็ตัดแล้วก็ส่งมาให้เขาคิดราคามาแล้วก็อันนี้จะเป็นพัดลม ARGB ที่ปรับแต่งไฟได้มีจะใส่2ตัวข้างหลัง1ตัวพัดลม CPU เป่าออกมาแล้วก็ดูดออกไปนู่นแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้ด้านข้างก็ดูดออกมา1ตัวอันนี้กำลังจะขันน็อตเข้าไปนะครับแล้วก็ติดตั้งตัวควบคุมไฟตัวควบคุมไฟเป็นอันนี้ให้ดูครับตัวควบคุมไฟอันนี้สายเชื่อมต่อเข้ากับสายโมเลกพัดลมก็มาต่อเข้าด้านข้างเนี่ยครับอันไหนก็ได้มีทั้งหมดด้านละ5 ช่องจะเสียบด้านไหนก็ได้โอเคเดี๋ยวขันน็อตเข้าไปก่อนนี่ครับอันนี้ครับสายโมเลกจากไอ้ power supply ตัวนี้ครับด้านบนจากตัวนี้แล้วก็เอากล่องควบคุมไฟตัวนี้เขาจะมีสายมาให้อันหนึ่งนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็อีกหัวหนึ่งจะเป็นลักษณะนี้ครับก็จะมีกระดาษกาว2 หน้ามาให้เราเสียบไอ้นี่เข้าก่อนดีกว่าไอ้สายพัดลมมันก็จะมีด้านนะครับถ้าเสียบถูกด้านไม่ได้ลงล็อกก็ดูด้านไม่ยากครับตรงนี้อันนี้1 อันมันหลบเข้าไปหน่อยอีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นแผ่นอะคริลิกสั่งตัดที่มีพัดลมเนี่ยแล้วก็มาเสียบด้านบนช่องไหนก็ได้นะครับอันนี้กล่องควบคุมไฟนี่แปะกระดาษกาว2 หน้าไว้แล้วนะครับเมื่อกี้วิดีโอมันเด้งออกไอ้หน่วยความจำมันเต็มนะครับก็เลยแปะเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ
นี่ก็พันสายเก็บหน่อยให้มันเรียบหน่อยนะมันขยุกขยุยอย่างเงี้ยมันดูน็อตตรงนี้ไหมครับเนี่ยครับที่เราเจาะอนิโมใหม่นะครับ4 ด้านเลยใช้เป็นน็อตแบบนี้ครับมันจะยึดมันจะสร้างน็อตตัวเมียขึ้นมาใหม่ไอ้ตัวเนี้ยจะสร้างน็อตตัวเมียขึ้นมาใหม่พอเราขันเข้าไปมันจะค่อยๆบีบจนตัวเนี้ยแบนแล้วเราก็ขันออกมาแล้วเราจะยึดพอเวลาเราจะยึดเข้าไปแล้วว่าขันเข้าไปใหม่มันก็จะใช้ได้โมใหม่4 ด้านเลยเหลือเชื่อมากเลยเปิดขึ้นมาไฟเป็นสีส้มเข้ากับเคสพอดีเลยยังไม่ได้แกะรีโมทเลยขึ้นมาเป็นสีส้มให้เลยรีโมทก็ตรงนี้ต้องถอดออกถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช้ได้เลยมีออโต้นี่ออโต้แล้วก็ใช้รีโมทปรับสีเอาใช่ไหมมันก็จะสวยหน่อยดูมีอะไรจากไม่มีอะไรแล้วมันดูมีอะไรนะกล่องนี้ซื้อมา100 กว่าบาทราคาถูกลงมากเลยแต่ก่อน200 กว่าบาทเดี๋ยวมันลดราคาไฟนี้ตอนนั้นซื้อมาตัวละ100เดี๋ยวนี้น่าจะลดแล้วล่ะราคาน่าจะลดลงใครสนใจแนวทางนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็มีออโต้มีปิดสำหรับเวลากลางคืนด้วยนะครับปิดนี่คือปิดแสงไฟนะครับแล้วก็แต่พัดลมก็ยังทำงานออโต้ออนนี่กดให้ติดอีกครั้งก็กดออนออโต้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าใครชอบสำหรับแนวทางนี้ก็กดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับเวลามีอะไรที่ผมลงเกี่ยวกับอุปกรณ์อะไรพวกนี้จะได้เด้งไปเตือนคุณก่อนใครเลยขอบคุณครับ